โอเอซิสนะครับตัวนี้นะครับนี่ขอบคุณนะพี่นะนี่พี่มาอุดหนุนถึงร้านนะครับมาดูกันนะนี่ครับสมาชิกพัมกินแล้วแกเลือกเสื้อเป็นนะครับส่วนใหญ่แกจะเลือกแบบมีป้ายครบสมาชิกครับอันต่อมาครับนี่ชมพูเลยนี่ XL ด้วยนะครับตัวนี้โอ้โหมีอวกาศนะครับอันต่อไปครับฟูลไฟเตอร์ป้ายครบถ้วนตัวทัวร์ด้วยนะฮะตัวนี้อย่างดีแล้วก็ตัวนี้ครับเรียกเกนต์แมชชีนแล้วก็ตัวนี้ถูก 4,000 บาทขอบคุณนะครับพี่แฮปปี้ไหมต้องจับมือนะจะมีจับมือนะฮะบอกติดตามคลิปผมต้องอยู่ใช่ไหมแล้วมาซื้ออีกนะมาถูกแล้วมาไกลไหมพี่ไกลมากพัฒนาการโอ้โหแต่ว่าก็ยังมานะ ตั้งใจ ถูกทับใจเลยนะฮะขอบคุณนะพี่นะขอบคุณครับ